สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่โบโบพี่ชาแนลกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะพามาทำขนมไทยนั่นเองนี่นะคะเป็นส่วนผสมและวัตถุดิบในการทำขนมไทยของเราขนมนี้ชื่อว่าอะไรคะขอชื่อนะคะขนมต้มค่ะส่วนนี้เป็นส่วนของไส้นะคะเราจับได้เพราะว่าเราล้างมือเรียบร้อยแล้วนี่คือไส้ทำมาจากมะพร้าวและน้ำตาลเคี่ยวด้วยการปั้นเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมพี่ไก่ปรุงรสด้วยอะไรบ้างมีเกลือใช่ทำไมพวกเราไม่ใส่มะพร้าวน้ำตาลปี๊บอุ้ยแค่3 อย่างเองเราก็ได้ไส้มาเหมือนไก่ป๊อปมากเลยพี่ทันเกือบจะเอาไปทอดกินแล้วนะส่วนนี้ก็คือแป้งนั่นเองก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงไปดูกำลังทำอะไรกันอยู่นะนี่คือการทำส่วนของแป้งนะคะเพราะว่าเรามีไส้แล้วนวดดูกล้ามทำไมต้องให้หนูทำด้วยค่ะพี่ไก่แรงดีดูไว้นี่นะคะเรามีอันนี้คือเจ้าของร้านและนี่คือลูกจ้างคนใหม่ พนักงานใหม่ดูดิพนักงานใหม่แต่ช่ำชองมากเลยบอกได้เลยว่าผ่านประสบการณ์นวดแป้งมานานแล้วใช่แต่เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอันนี้เราต้องทำอะไรก่อนเราต้องนวดแล้วก็ปั้นอันนั้นมาปั้นให้แป้งเข้ากับน้ำหลายคนจะสงสัยนะคะว่ามันคือแป้งอะไรมันคือแป้งที่สำหรับทำขนมบัวลอยโดยเฉพาะเลยความจริงแล้วมันคือแป้งอะไรคะไม่รู้อะแป้งข้าวเจ้าเหรอพี่ไก่ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวอ๋อนี่ไงเขาบอกเป็นแป้งข้าวเหนียวพิเศษเนื้อแป้งละเอียดสะอาดเนียนนุ่มเหมาะสำหรับทำบัวลอยขนมแข็งขนมเทียนขนมต้มนี่ไงเขามีวิธีทำบอกด้วยถ้าอยากรู้ก็แป้งทำขนมบัวลอยเฮ้ยนวดเนียนมากเลยน่าสนุกอ่ะวันนี้เราจะไม่เป็นคนทำเองนะคะเพราะว่าเราจะเป็นตากล้องไอเดียเพราะว่ามันไอเดียอยู่ในแฉะไม่ได้มันต้องแบบว่าเหนียวยิ่งไอ้นางมาทางนี้หรอกยิ่งเหนียวยิ่งเหลือดูค่ะนี่เกือบถึงทนเกือบปวดแขนจะได้เปลี่ยนข้างซ้ายโอ้โหผู้ช่วยเพียบเลยนะคะยังเขาใช่ปีบอกว่าอย่างนี้เราต้องปักหมุดด้วยนะปักหมุดร้านคมพุ่นพี่ไก่ทำไว้มืออาชีพแล้วถ่ายไม่ทันพี่นินทำสิสโลเหรอสโลเดี๋ยวนะทำไมดูเหมือนของพี่ก็ก้อนเท่ากันเนี่ยได้อยู่หรอได้ไหมเนี่ยเอาวางใกล้ๆกันเลยทำไมมันไม่กลมเลยอ่ะมันไม่กลมแผลเป็นแผ่นๆแล้วก็ใส่ไส้เข้าไปแล้วก็เอาแป้งห่อไว้จากนั้นกับวนพี่ไก่ทำได้กลมและเท่ากันทุกลูกเห็นชัดเลยว่าก้อนไหนพี่นินทำเป็นลูกเต๋าเลยใช่เธอได้อยู่ทำไมก้อนใหญ่อะเขาทำไมก้อนใหญ่ไม่ต้องใส่แป้งเยอะหรอเป็นใส่ดอกกระดาษเดี๋ยวก็หยิบไปหยิบมาเดี๋ยวก็ชินเองนะอันนี้คือแป้งรองไว้กันมันติดกันใช่ไหมใช่เนี่ยถูโอ้อันนี้ได้แล้วนะคะอีกนั่นแหละมันขาวมันไม่โฟกัสเหมือนเอาไปทำบัวลอยได้ไหมพี่ไก่บัวลอยไส้มะพร้าวเนี่ย
ก็เป็นขนมโคไง ขนมบัวลอยเป็นเขียนติดเนี่ยขนมบัวลอย อ๋อมันจะเรียกว่าขนมโคเหรอถ้าเราเอาไปต้มใส่กะทิอ่ะ โคเลย โอ้แล้วบัวลอยกับขนมโคนี้ต่างกันแค่ที่ไส้เงี้ยเหรออ๋อบัวลอยมันจะไม่มีไส้ ไม่ใส่ไส้แต่เราจะใส่มะพร้าวขูดข้างนอกเอาใส่มะพร้าวอ่อนๆข้างนอกทำพร้อมกะทิใช่ไหมเอาขายไหมทำไมบัวลอยพรุ่งนี้ขายบัวลอยไหมขายตอนเช้าเหรอไปซื้อแอปมาน้องว่าเห็นเขาทำบัวลอยไส้ช็อกโกแลตไส้งาดำไส้ชาเขียวอะไรเงี้ยทำเพิ่มไหมไปทำเพิ่มไปนั่งทำทั้งวันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปขายให้แค่พอห่อไอ้นะพอห่อได้ไม่ให้มันแตกไม่ให้มันมีรูเวลาต้มแล้วถ้ามันมีรูมันจะอยู่ในแป้งเลยใช่มันก็จะนิ่มเองไม่แข็งแบบนี้นะขายดิอันนี้ของเจ้าอื่นแต่เอามาให้ชิมอันนี้คือหนึ่งในขนมไทยชื่อว่าถั่วแปบใช่ไหมถั่วแปบขนมถั่วแปบนะคะทำมาจากแป้งและแป้งเดียวกันเลยใช่แล้วก็เหนียวนุ่มก็ถั่วเหลืองแสงมันสว่างไปนี่เนี่ยต้องซื้อเนี่ยตอนนี้นะอย่างนี้เหรอใช่แล้วเจอได้ก็ดีพอเขาโฆษณาเป็นยังเหลืออยู่เลยใส่เพิ่มมั้งเป็นหนูเป็นเจ้าของจะรีบเลยเดี๋ยวพี่หันกินใช้ตลอดเลยนะ4 ปีมาแล้วเนี่ยใช้ใส่เพิ่มไม่ต้องละนั่นตกไปเนี่ยได้ดูในขณะที่ทุกคนทำงานเราก็นั่งกินขนมรออันนี้เรียกว่าขนมถั่วแปบนะคะมองเห็นไหมขนมถั่วแปบเห็นหรือเปล่าโอเคทำมาจากแป้งเดียวกันมันคือแป้งเปล่าๆนั่นเหรอพี่ไก่ใช่แล้วก็ใส่ถั่วใช่กินโรยด้วยน้ำตาลกับงาดำแล้วก็มีมะพร้าวเกลือไม่ซูมหน่อยเหรออันนี้คือถอยแล้วเนี่ยเต็มปากเลยแล้วนะแล้วจะให้ถุงมาที่ถอยเอาเลยถ้าเขาอยากซูมจัดให้เขาด้วยเอาผ้าเจ็บแล้วเอาเท่านี้เจ็บก่อนไม่รู้เขาดอกเขาหันเขาจับบุงลังเลยถ่ายคลิปไม่บอกพี่ไก่ให้เตรียมตัวสวยๆเลยหน่วยตีหนึ่งแล้วจะสอนนินทำบัวลอยเสร็จแล้วก็ถ้าวันทำขายอักเยอะไหมเท่านี้เยอะไปไหมมีหม้อไหมที่บ้านนี่แล้วก็หม้อเหรอคะพี่แต่ไม่เห็นหน้าทั้งหมดหรอไม่ใช่หม้อแกงหม้อแกงไม่มีทำไมต้องรู้นะบ้านเดียวทำไมเนี่ยไม่เป็นแผ่นเหมือนพี่ไก่มีอยู่เหรอเนาะเดี๋ยวว่าจะพี่บอกใช่หม้อใบเล็กก็ได้ดิไม่ได้เฉาะให้หม้อใบใหญ่นี่นะคะพิธีปั้นก็คือว่าอย่าให้มีรูให้น้ำเข้าใช่ไหมใช่ค่ะต้องปั้นให้แป้งมันปิดสนิทแล้วก็ขนาดแป้งต้องพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปจะดูเราปั้นให้กลมสวยนี่มาดูโน่ก็ทำได้นะเนี่ยนี่ไม่มีรูหรือใช่อันนี้รูไหมไม่ใช่รูนี่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าถ้ามันมีรูเวลาต้มแล้วน้ำมันจะเข้าใช่ไหมเข้าแล้วมันจะไม่อร่อยเอาไปสีม่วงเลยจริงๆเลยใช่ป่ะวันหลังบอกว่าทำคลิปขนมอีกนะพี่เนาะยุ่งกันเนาะพี่ยุ่งดิมาช่วยพี่ไก่ไงรับหน้าพี่ไก่ทำขนมอะไรต้องบอกด้วยนะจะได้มาถ่ายสงสัยได้ไปหาพี่ดีมซะละไปทำเบเกอรี่อันนั้นก็อีกแบบอีกหนึ่งเนาะเนี่ยนะคะเราปั้นได้แล้วก็เก็บลงกล่องแล้วก็หล่อต้มเรียงสวยๆแล้วน้ำแป้งกันติดกันด้วยมีคนเขินแทนนะส้มตำนะคะพี่ต่อไปทำส้มตำ
น้องว่าอยากถ่ายที่เราส้มตำไหนคนทำไม่ได้ อยากให้อาบูสอน เราสอนไม่ถูกไหมเอาตัวอะไรดีในแป้ง ไม่สุกแล้ว ร้อน น้องมี เดี๋ยวให้ข้าวตูว่าแล้วก็เอาไปขาย เอาไปไหนต่อ เอาไปพักให้มันเย็น อ๋อ เอาไปพักเฉย ขนมที่เราเติมเมื่อวานตามมาถ่ายถึงนี่เลยนะพี่ไก่ ๆ แตกเลยซ้ ขนมต้มที่เราต้มเมื่อวานนะคะหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้ก็คือขาวๆนี่คือมะพร้าวขูดต้มเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกมะพร้าวนะคะเดี๋ยวก่อนต้องกัดหัวมันร้อนอันชัน ำมันกดปุ่มนี้โฟกัสไม่ได้